มันไม่ยากอีกต่อไปสำหรับดิฉันค่ะและหาไม่ได้ที่ไหนนอกจากที่นี่ที่เดียวคือ The Best เท่านั้นค่ะสิ่งที่ได้นี้ไม่ใช่กระดาษเปล่าๆแต่มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราฟันฝ่ามาถึง4 วัน4 วันถามว่านานไหมกับการที่อาจารย์ท่านเคี่ยวให้เราได้มายืนณตรงนี้ความประหม่าลดลงความเคี่ยวของท่านเพราะท่านต้องการให้เราเป็นคนกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ได้มามากกว่าสิ่งที่เราได้โอนมาให้ท่านถูกไหมคะเงินตรงนั้นไม่ได้มีค่าเท่ากับสิ่งที่เราได้วันนี้ท่านเป็นขุนทรัพย์ทางด้านความรู้ทางด้านการพูดใบนี้ก็เป็นใบที่2ของผมนะครับผมคิดว่า2 ใบนี้คงไม่พอสำหรับผมคิดว่ามันจะต้องมีใบต่อๆไปครับแล้วผมก็จะนำความรู้ที่ผมได้รับไปใช้ในอนาคตครับขอบคุณท่านอาจารย์แสงธรรมและท่านอาจารย์อริสาเป็นอย่างมากค่ะที่ทำให้หนูมีความมั่นใจมากขึ้นจบจากตรงนี้ไปแล้วหนูก็หวังว่าหนูจะนำวิชาตรงนี้ค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์และจะกลับมาเรียนกับ The Best อีกแน่นอนค่ะอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมช่วยเราท่านไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆท่านช่วยด้วยใจรักและปรารถนาดีความรักของท่านนั้นมันมากล้นจริงๆเราเป็นเสมือนลูกของท่านควรจะกราบขอบคุณและขอเสียงตบมือด้วยครับขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองนะคะที่สอนให้ดิฉันกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะคือมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะจากเดิมที่ตื่นเต้นสั่นแล้วก็กลัวการพูดมากๆค่ะดีใจนะคะวันนี้เป็นวันที่ดีใจและภาคภูมิใจมากที่จบหลักสูตร The Best Basic พวกเราทำได้ค่ะรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะมีวันนี้ได้ก่อนหน้านี้ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองกลัวไมค์มากแต่พอมาวันนี้ที่อาจารย์เคยให้คำมั่นสัญญาว่าภายใน4 วันคุณจะกล้าถือไมค์ดิฉันเชื่อในสิ่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะดิฉันรู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะกับเกียรติบัตรใบนี้แต่นั่นมันไม่สำคัญเท่ากับวิชาความรู้ที่ท่านอาจารย์แสงธรรมกับอาจารย์อริสาได้มอบให้ดิฉันค่ะดิฉันพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่า The Best สร้างคนให้กล้าขึ้นจริงๆดิฉันประสบความสำเร็จแล้ววันนี้ The Best เพราะ The Best ค่ะที่ทำให้ดิฉันสามารถขึ้นเวทีโดยไม่สั่นอีกแล้วใบประกาศใบนี้เป็นเครื่องแสดงความสำเร็จขั้นแรกและเปรียบได้กับใบเปิดทางไปสู่ความสำเร็จในอนาคตรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติบัตรใบนี้และท่านประธานครับผมก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยความจริงใจและก็สุดซึ้งกับความเสียสละของอาจารย์ทั้งสองคุณอาจารย์ทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าอย่างไรท่านทั้งสองท่านเลี้ยงดูเราให้ความรู้เราเหมือนลูกเหมือนหลานแท้ๆของท่านแล้วผมก็จะนำความรู้ที่ท่านทั้งสองมอบให้แก่เราไปใช้ในอนาคตอย่างแน่นอนช้างตัวโตมดตัวนี้จำได้ใช่ไหมครับนั่นคือความรู้สึกของพวกเราแรกๆอ่ะมันรู้สึกเป็นยังไงผมเชื่อได้เลยว่าตอนนี้มันไม่มีอีกแล้วผมมาเรียนที่นี่ผมรู้สึกได้เลยว่าผมเปลี่ยนไปในทางที่ดีๆมากๆเลยทั้งบุคลิกการแสดงออกและทักษะในการพูดคุณแม่ท่านประธานและเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะที่พูดคุณพ่อคุณแม่แทนอาจารย์ดิฉันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะท่านเป็นพ่อและแม่ที่2
ที่มีแต่ให้และให้ดิฉันรู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้มาอยู่ใน The Best ที่นี่ พูดตรงๆว่าดิฉันถอดใจตั้งแต่กลับบ้านวันแรก แต่อาจารย์อลิสาก็พยายามที่จะโทรหาอยู่ ถ้าดิฉันไม่มีความพยายามดิฉันก็คงไม่ได้ประกาศนียบัตรฉบับนี้ เพื่อนๆทุกคนก็เช่นกันทุกคนมีความพยายามค่ะแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า เราจะต้องสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ฝึกฝนให้ได้มากที่สุดดิฉันเป็นคนที่พูดไม่เก่งไม่ชอบพูดที่เป็นทางการพอได้จับไมค์ก็จะพูดไปเท่าที่หน้าที่ตัวเองมีเท่านั้นก็จบแต่ไม่เคยได้แสดงความรู้สึกหรืออยากจะพูดอะไรและอย่างเต็มที่และคิดว่าสักวันหนึ่งดิฉันจะหยุดอาการนั้นและสามารถที่จะกล้าพูดกล้าแสดงออกเป็นคนใหม่จริงๆอย่างที่อาจารย์สัญญาตั้งแต่วันแรกค่ะขอบคุณค่ะตื่นตันใจครับดีใจมากจนไม่มีอะไรจะพูดแต่อยากบอกเพื่อนๆอยู่อย่างหนึ่งกระผมขอเอาประกาศนียบัตรนี้ไปยืนยันคำพูดประโยคนึงของผมที่ได้แนะนำตัวเองในวันแรกผมไม่ได้โม้ครับขอบคุณเพื่อนๆรุ่นที่45ทุกคนที่ได้มอบคำว่ามิตรภาพให้กับดิฉันด้วยดิฉันสัญญาว่าจะนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับน้องๆและใช้ประโยชน์กับมันในการพัฒนาองค์กรต่อไปค่ะแต่กระดาษใบนี้เทียบไม่ได้เลยกับที่อาจารย์ทั้งสองมอบให้ผมในระยะเวลา4 วันครับสิ่งที่อาจารย์มอบให้มีค่ามากๆไม่ว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือใช้ในงานครับผมการทำงานอย่างที่อาจารย์เคยพูดจะเป็นผู้สำเร็จไม่ได้เลยถ้าพูดไม่เป็นดิฉันรู้สึกโชคดีมากๆที่เข้ามารับการอบรมที่สถาบัน The Best แห่งนี้ก่อนจะเข้ามาก็ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันหลังจากที่เข้ามาแล้วบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังเลย The Best ผมเชื่อว่า The Best จริงๆครับดีกว่าที่ผมคิดตอนที่ผมมาครั้งแรกปีก่อนนะครับปีก่อนผมก็ไม่อยากมานะครับแต่อันนี้อยากมาครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับประกาศนียบัตรใบนี้เพราะสถาบันนี้ทำให้ฉันมีความกล้าแสดงออกและกล้าที่จะพูดมากขึ้นและขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ